ท่ามกลางความเวิ้งว้างของทะเลทรายอันแห้งแล้งทางตอนใต้ของประเทศจอร์แดนลมพายุได้พัดพาตะกอนทรายทับถมสลับสับเปลี่ยนภูมิทัศน์มาอย่างยาวนานนับพันปีภายใต้ผืนทรายที่ดูว่างเปล่าแห่งนี้นั้นไม่เคยมีใครคาดคิดหรือมีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่าจะมีอารยธรรมในยุคไบเซนไทน์ซ่อนตัวอยู่จนกระทั่งในปี 2025 ความลับที่แอบซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายได้ถูกเปิดเผยจากการตีพิมพ์ผลงานวิจัยทางโบราณคดีครั้งสำคัญในวารสารวิชาการเกฟีราโดยดรมูซัลลัมอัลราวานเนนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยมูตาได้ประกาศความสำเร็จในการค้นพบพิกัดที่แท้จริงของเมืองทาราอิสหรือเมืองเทไรส์เมืองโบราณในยุคไบเซนไทน์ที่ซึ่งสูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างยาวนานมากกว่า 1,500 ปีความน่าอัศจรรย์ของการค้นพบนี้ไม่ได้อยู่ที่การขุดพบซากเมืองโบราณเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการออกตามหาเมืองที่โลกหลงลืมตามแผนที่โบราณที่คนยุคปัจจุบันนั้นเคยมองว่าเป็นเพียงงานศิลปะหรือเรื่องเล่าเท่านั้นครับจุดเริ่มต้นของการตามหาเมืองที่สาบสูญนี้ต้องย้อนกลับไปที่แผนที่โมเสกแห่งมาตาบาซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 6 ในช่วงปีค.ศ. 542 ถึง 570 ภายใต้ร่มเงาของจักรวรรดิไบเซนไทน์แผนที่นี้ไม่ได้ถูกวาดลงบนกระดาษแต่สร้างขึ้นจากชั้นหินโมเสกนับล้านชิ้นบนพื้นโบสถ์เซนต์จอร์จในเมืองมาดาบาประเทศจอร์แดนที่มีอายุเก่าแก่ 1,500 ปีถือเป็นแผนที่พื้นโมเสกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังหลงเหลืออยู่โดยแผนที่โมเสกมาดาบาผืนนี้ถูกขุดพบในซากโบสถ์โบราณมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1884 และได้รับการบูรณะดูแลรักษาอย่างดีจนกลายเป็นโบราณวัตถุระดับโลกที่ตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นโบสถ์เซนต์จอร์จในปัจจุบันและได้เปิดให้ผู้คนจากทั่วโลกสามารถเดินทางมาเข้าชมได้ซึ่งสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดียืนยันอายุอานามของแผนที่ผืนนี้ได้อย่างไร้ข้อกังขาก็คือการปรากฏอยู่ของภาพสถาปัตยกรรมโบสถ์นิวเชิร์ชแห่งเยรูซาเล็มบนผืนโมเสกซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีบันทึกประวัติศาสตร์ชัดเจนว่าสร้างเสร็จในปีค.ศ. 542 หลักฐานนี้จึงเป็นหมุดหมายสำคัญที่บอกว่าแผนที่โบราณชิ้นนี้ได้ถูกบรรจงสร้างขึ้นหลังจากปีนั้นแผนที่มาดาบาได้จำลองเส้นทางการค้าภูมิศาสตร์และเมืองสำคัญในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างละเอียดแต่ว่าท่ามกลางภาพสัญลักษณ์มากมายมีตัวอักษรภาษากรีกโบราณคำว่าทาราอิสปรากฏอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลสาบเดดซีแต่โลกแห่งความจริงกลับไม่พบชื่อเมืองนี้อยู่ในหน้าบันทึกประวัติศาสตร์เล่มใดๆไม่ปรากฏในคัมภีร์ไบเบิลและยังไม่เคยมีนักสำรวจคนไหนเคยพบร่องรอยของเมืองนี้มาก่อนตลอดศตวรรษที่ผ่านมาหลังจากแผนที่นี้ถูกเปิดเผยนักวิชาการส่วนใหญ่กลับมองข้ามและตั้งสมมติฐานว่าเมืองทาราอิสนั้นอาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆที่ผู้สร้างแผนที่จินตนาการขึ้นมาเองหรือเป็นชื่อเก่าของสถานที่อื่นจนกระทั่งในปี 2021 ทีมนักวรรณคดีของดรมูซัลลัมอัลราวาเนก็ได้เข้ามาศึกษาตัวอักษรบนแผ่นโมเสกที่บูรณะไว้ในโบสถ์เซนต์จอร์จอย่างจริงจังด้วยความเชื่อมั่นในรายละเอียดที่อยู่บนแผนที่อายุ 1,500 ปีผืนนี้และเริ่มเดินทางแกะรอยตามลายแทงโบราณจนนำไปสู่การขุดค้นพบที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ในที่สุดครับหลังจากชื่อเมืองทาราอิสปรากฏอยู่บนแผนที่โมเสกแห่งบานาบามานานกว่า1 ศตวรรษโดยไม่มีใครรู้ว่าเมืองแห่งนี้อยู่ที่ไหนหรือมีจริงหรือไม่ทีมนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยมูตาในจอร์แดนที่นำทีมโดยดรมุสลัมอัลราวาเนจึงตัดสินใจเริ่มต้นการค้นหาโดยทีมนักโบราณคดีพุ่งเป้าไปที่พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่บ้านแอลอิรักในจังหวัดคารักซึ่งมีภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยที่ราบสูงภูเขาหินและแนวทะเลทรายที่ยากต่อการเข้าถึงการสำรวจได้ดำเนินมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2024 ทีมงานต้องทำงานแข่งกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดลมพายุทะเลทรายที่คอยบดบังทัศนียภาพและเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศอยู่ตลอดเวลาแต่ทั้งนี้สิ่งที่ยากไม่ใช่เพียงแค่สภาพอากาศแต่เป็นการตีความสัญลักษณ์ภาพขนาดเล็กๆที่ปรากฏอยู่บนแผนที่โมเสกมาดาบาอย่างละเอียดควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ร่องรอยภูมิประเทศที่อาจจะเคยเป็นแหล่งชุมชนโบราณเช่นเส้นทางทางน้ำเก่าและแนวชั้นหินที่ผิดธรรมชาติใต้ผืนทรายทั้งนี้กระบวนการสำรวจดำเนินการลึกเข้าไปมากเท่าไหร่นักโบราณคดีก็เริ่มรู้สึกว่าใต้ผืนทรายแห่งนี้อาจจะไม่ได้ซ่อนเพียงแค่ร่องรอยของชุมชนโบราณเล็กๆแต่อาจเป็นเมืองที่โลกหลงลืมหลังจากความพยายามต่อเนื่องทีมนักโบราณคดีเริ่มขุดค้นลึกลงไปใต้ชั้นตะกอนดินและทราย
แนวกำแพงหินก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเศษพื้นโมเสกถูกพบกระจัดกระจายอยู่ใต้พื้นทรายและเมื่อการขุดค้นดำเนินลึกลงไปมากขึ้นภาพของชุมชนโบราณแห่งหนึ่งก็เริ่มเผยตัวออกมาทีละน้อยหนึ่งในสิ่งที่ค้นพบสำคัญคือซากโบสถ์ยุคไบเซนไทน์ที่ยังหลงเหลือองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมบางส่วนเอาไว้ค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งซากกรอบประตูหลักและเศษพื้นโมเสกโบราณซึ่งมีลักษณะและตำแหน่งตรงกับภาพสัญลักษณ์ที่วาดไว้บนแผนที่มาดาบาราวกับจับวางอย่างน่าประหลาดใจนอกจากนี้การขุดค้นยังพบหลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงถึงร่องรอยวิถีชีวิตอันรุ่งเรืองของผู้คนในอดีตเช่นการขุดพบแท่นบีบน้ำมันมะกอกถังหมักสำหรับการเหยียบองุ่นเพื่อผลิตไวน์นอกจากนี้ยังมีการพบป้ายหลุมศพที่มีจารึกภาษากรีกและภาษาลาตินโบราณยิ่งช่วยเติมเต็มภาพความทรงจำของเมืองนี้ให้ชัดเจนว่าเคยเป็นชุมชนคริสเตียนที่มีการติดต่อค้าขายและเชื่อมโยงกับโลกภายนอกอย่างแน่นแฟ้นเมื่อภาพของทาราอิสเริ่มชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่คำถามอีกข้อที่ยิ่งชัดขึ้นตามมาว่าหากเมืองแห่งนี้เคยมีชีวิตรุ่งเรืองเช่นนี้แล้วเหตุใดมันจึงหายไปจากโลกจนเหลือเพียงชื่อเรือนรางบนแผนที่โบราณเพียงผืนเดียวเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยยังเป็นระบบเหตุใดจึงหายไปจากความทรงจำของโลกได้นานนับพันปีจากหลักฐานทางโบราณคดีนักวิจัยเชื่อว่าเมืองทาราอิสอาจเข้าสู่ยุคเสื่อมโทรมและถูกทิ้งร้างไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงคริสตศตวรรษที่ 7ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของภูมิภาคตะวันออกกลางในช่วงเวลานั้นหลายพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวเกิดการเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจทางการเมืองจากจักรวรรดิไบเซนไทน์เข้าสู่ยุคอิสลามตอนต้นซึ่งอาจส่งผลให้เส้นทางการค้าและศูนย์กลางของชุมชนหลายแห่งเปลี่ยนแปลงไปนอกจากนี้อาจเกิดจากปัจจัยภัยธรรมชาติเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่อาจทำลายระบบท่อส่งน้ำและกังหันน้ำอันเป็นหัวใจหลักในการเกษตรเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของผู้คนประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่อาจทวีความแห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้อีกต่อไปเมืองทาราอิสที่สูญเสียทั้งแหล่งน้ำและเส้นทางเศรษฐกิจจึงกลายเป็นเมืองร้างในที่สุดและเมื่อปราศจากผู้คนลมทะเลทรายก็ได้หอบเอาตะกอนทรายมาทับถมฝังกลบสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดไว้ใต้ผืนทรายการค้นพบเมืองทาราอิสในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยเติมเต็มช่องว่างทางประวัติศาสตร์ของยุคไบเซนไทน์ในดินแดนตะวันออกกลางเท่านั้นแต่ยังเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าแผนที่โบราณของคนยุคก่อนนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการหรือความเชื่อเพียงอย่างเดียวหากแต่มีความแม่นยำทางภูมิศาสตร์มากพอที่จะกลายเป็นลายแทงให้คนยุคปัจจุบันใช้แกะรอยและตามหาความจริงที่สูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ได้จริงๆครับส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ